การที่เราจะอยู่ได้เป็นอมตะบนโลกใบนี้เราอยู่ได้นะด้วยการทำความดีป้องเชียบอมเชียพุโตมุยโตโปนิตาแปลว่าตอนนี้นนท์กับมะเหมี่ยวก็มาอยู่ภายในบริเวณสุสานของตรงเนี้ยที่ยังเหลืออยู่น่าจะเป็นโบสถ์มันจะมีโบสถ์ทั้งหมด3ที่แต่ว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งในที่ที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าก่อนจะไปรับชมกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ให้นนท์ด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับนนท์ในรายการฟันวิสโดนกับอยุธยาซีรีส์ตอนนี้เป็นตอนที่2แล้วนะครับสำหรับ EP นี้นนท์จะพาทุกคนมาเที่ยวชมโบราณสถานแห่งหนึ่งของจังหวัดนครศรีอยุธยายังอยู่กับรถตุ๊กๆคันเดิม Sorry, it's DJ. และก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญของนนท์คนเดิม สวัสดีค่ะหมู่บ้านโปรตุเกสค่ะมะเหมี่ยวเองแหละ ครับผมก่อนที่จะเข้าไปชมหมู่บ้านโปรตุเกสนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ให้นนท์ด้วยนะจ๊ะหมู่บ้านโปรตุเกสเป็นชุมชนของชาวโปรตุเกสที่มีมาครั้งตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของไทยครับในอดีตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเคยเป็นราชธานีที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวไม่ใช่สิชาวต่างชาติที่มาอยู่อาศัยอยู่ที่นี่กันมากมายนะครับและหนึ่งในชาตินั้นก็คือโปรตุเกสค่ะโปรตุกีสค่ะหรือว่าโปรตุเกสนั่นเองนะคะและที่นี่คือหมู่บ้านโปรตุเกสที่แสดงว่าคนที่มาอยู่ที่นี่เยอะมากๆมากกว่า 3,000 คนด้วยซ้ำไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในของหมู่บ้านโปรตุเกสกันดีกว่าครับค่ะตรงเนี้ยที่ยังเหลืออยู่น่าจะเป็นโบสถ์มันจะมีโบสถ์ทั้งหมด3ที่แต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นหนึ่งในที่ที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าด้านหลังเป็นสุสานน่าจะเป็นโบสถ์แล้วก็เป็นมีทั้งโรงอาบน้ำมีทั้งระบบประปาเห็นไหมระบบประปาที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือแสดงให้เห็นว่าโปรตุเกสก็สุดยอดเหมือนกันเขาเป็นสุดยอดนักเดินเรืออยู่แล้วด้านหลังโบสถ์เก่าแก่มีอาคารใหม่ที่ถูกสร้างเพื่อครอบสุสานที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่กี่สิบปีมานี้ครับต้องเข้าไปสำรวจกันหน่อยแล้วตอนนี้นนท์กับมะเหมี่ยวก็มาอยู่ภายในบริเวณสุสานของหมู่บ้านโปรตุเกสนะครับของนี่คือสร้างของโบสถ์นักบุญเปโตรคณะโดมินิกันค่ะก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่ามีซากของจริงยังอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะบริเวณสุสานนนท์และมะเหมี่ยวได้พบโครงกระดูกมากมายซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันเป็นอย่างดีว่าในอดีตการนั้นกรุงศรีอยุธยาอดีตราชธานีของไทยรุ่งเรืองและเต็มไปด้วยประชากรชาวโปรตุเกสเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับโดยโครงกระดูกที่ถูกค้นพบเหล่านี้นักวิชาการสันนิษฐานว่าเป็นของนักบวชและของบาทหลวงชาวโปรตุเกสรวมถึงคริสตศาสนิกชนชาวโปรตุเกสอีกด้วยครับล่องรอยที่ยังหลงเหลือของชุมชนชาวโปรตุเกสในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ยังหลงเหลืออยู่นี้ทำให้อย่างน้อยเราก็ทราบได้ว่าอยุธยาราชธานีในอดีตของไทยนั้นยิ่งใหญ่เพียงไหนเต็มไปด้วยความหลากหลายทางเชื้อพันธุ์มากน้อยเพียงใดครับป้องเชียบอมเชียพุโตมุยโตโปนิตาแปลว่าสวัสดีน่ารักจังเลยภาษาโปรตุเกสค่ะเรากำลังเรียนอยู่ค่ะไอ้ยะหลากหลายความสามารถจริงๆตอนนี้เราออกมาจากสุสานของโบสถ์ที่หมู่บ้านโปรตุเกสแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือการที่เราจะอยู่ได้เป็นอมตะบนโลกใบนี้เราอยู่ได้นะด้วยการทำความดีและตั้งตนอยู่ในศีลธรรมที่ดีค่ะเพราะว่าร่างกายของเราไม่นานก็แตกสลายแล้วก็ดับสูญไปเนาะสำหรับ EP นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ EP หน้านนท์จะพาคุณไปชมหรือว่าพาไปทานอะไรต้องติดตามกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์นนท์ด้วยสำหรับ EP นี้คงต้องบอกว่า
ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย